ช่วงเข้าเลยล่ะช่วงแนวไหนเข้าไปหาเรื่องละครับท่านละข้ามละประตูข้ามไปโค้งเดี๋ยวคุยกันไทยเป็นมาแต่ไสล่ะนี่ชาวบ้านก็จะนำข้าวมาตากนะครับแดดทั้ง4 แดดต้องเก็บเกี่ยวมาตากแดดไว้3 บาทนี่บอกเอาเนื้อก็แล้วจะตั้งราคาเท่าไหร่ละในช่วงนี้นะครับประชาชนชาวนากำลังเริ่มเก็บเกี่ยวนะครับเริ่มเก็บเกี่ยวเป็นบางส่วนแรกๆเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นข้าวเกี่ยวกับข้าวนาปังช่วงนี้นะครับชาวบ้านกำลังเร่งรีบเก็บเกี่ยวเพราะว่ามีข่าวนะครับข่าวว่าจะมีพายุเข้ามาในช่วงวันที่10กว่านี้นะครับชาวบ้านเลยเร่งรีบนะครับทำไมถึงเร่งรีบเพราะเนื่องจากว่าถ้าโดนพายุโดนฝนแล้วข้าวก็จะเกิดการเสียหายทำให้ราคาตกต่ำในส่วนของข้าวที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับผม